นี่ตลาดอะไรนะตรงเนี้ยเทมเบอรีนคือตลาดต้นมะขามนี่ครับตลาดเทมเบอรีนหัวหินนะครับอาหารเยอะแยะพิซซ่าสดๆตรงนี้เลย4 ทุ่มมาก